สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดูดไอวิววันนี้เราจะมานั่งรถไฟไปเชียงใหม่จ้ะทุกอย่างมันปึ๊บปั๊บจอแต่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะชั้นหนึ่งไม่ได้ชั้นได้ชั้นสองไม่รู้จะเป็นยังไงตามกันไปดูไป27เขานอนเรายังตื่นเต้นดูคือประเด็นนะคือตัวกูใหญ่ดูดิจุ๊ถ้านอนอยู่ล่วงไปข้างล่างช่วยไม่ได้ถึงแล้วโรงแรมศาลาล้านนาเชียงใหม่วันนี้โสมฉายจะพาไปเที่ยวลอยกระทงที่สะพานนวรัตน์ค่ะตามกันไปเลยนะคะคนเยอะมากรอยถึงสะพานนวรัตน์ก็จะมีของขายเรียงรายอยู่ค่ะตามกันโอ้ยเหนื่อยอ่ะพูดยานอ่ะเป็นตัวเองเลยนางงามต้องพูดยานๆอย่างนี้ใช่ไหมนี่เขาก็จะมีของขายeverythingมีนู่นนี่นั่นนะเธอตลอดเรียงรายไปถึงนู่นเลยสะพานเดินคือระหว่างนี้ก็คือทุกคนก็จะมานั่งชิลกินนู่นกินนี่กระทงนี่ค่ะอันเดียวค่ะมีไฟขอบคุณค่ะได้กระทงมาแล้วเธอแต่แล้วเราก็ไปลอยกันลอยเสร็จเดินวนกลับชิคายขอพรคือถ้าใครมาเชียงใหม่วันลอยกระทงก็คือสะพานนวรัตน์เขาก็จะคึกคืนเป็นพิเศษนะคะคือมาดูคนก็จะทยอยปล่อยโคมจริงๆอยากปล่อยตัวเองให้ลอยขึ้นไปแต่บังเอิญว่าลอยไม่ได้นะปีก่อนๆนะที่เคยดูแบบรีวิวว่าคนปล่อยเยอะมากคือแต่ปีนี้ไม่ให้แบบลอยมันก็เลยมีคนลอยน้อยถ้าสังเกตมีแต่ฝรั่งลอยคนไทยโน้ปล่อยแอบปล่อย
คือฉันแต่งตัวแปลกเหรอทุกคน ฉันแต่งตัวธรรมดานะ วันเนี้ยทุกคนช่วยบอกด้วย ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่า เราแต่งตัวปกตินะวันเนี้ยคืองานมันใหญ่มากเชียงใหม่คือมันจัดทุกที่ทุกมุม ฉันอยากถือโคมลอยให้พี่เขาเก็บมากเลย พี่เขาหล่อมากคือจริงๆจะเก็บหนูใช่ไหมไม่ใช่โคมลอยนะคะนี่คนนะคะคือมันสวยงามเหลือเกินเป็นประเพณีลอยกระทงที่แบบขอบคุณค่ะ Hey, sorry. No, okay. Thank you. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. โอ้ยเหนื่อยมาก คือคนเยอะมากเลยเชียงใหม่อ่ะ แต่สนุกมากเลยนะ ได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมสวยงามงามจังเลยฉันรักเชียงใหม่ ผู้ชายเลิศบัดดอกประเด็นปลาไม่เกี่ยวจะเหนื่อยอ่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน ไปแล้วฮัลโหลเหนื่อย ขอตัวไปนอนก่อนนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย